แค่ตรงนี้ใช่ไหมกลับไปรอในรถต้องการแค่นี้แหละตอนนี้ผมมาถึงแล้วฮะน้ำตกซิปิโซมรดกโลกแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียนะฮะกำลังจะเดินลงไปด้านล่างนะฮะเพื่อไปถ่ายรูปชัดๆทางเดินอ้อมน่าดูทำไมมันกัดเท้าหรือไงมาช้าไปปีนเขาที่บายักมาแล้วรู้สึกแข้งขาล้าไปหมดแล้วต้องเดินลงไปดูน้ำตกอีกรอบหนึ่งนี่วิวทะเลสาบสวยกว่าน้ำตกอีกแจ่มเลยตรงนี้ฟ้าเป็นฟ้ายังเห็นอีกใช่ไหมคะเห็นก็เราก็ล่องไปทางอันนี้ฝนมันเริ่มแต่ก็สวยอยู่ที่เห็นทะเลสาบนี่คือทะเลสาบโตบ้านะฮะเป็นทะเลสาบปากป่องภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียมันเคยเป็นปล่องภูเขาไฟมาก่อนนะแล้วยุบตัวลงไปจากการระเบิดของภูเขาไฟนะฮะแต่ตอนนี้เราดูน้ำตกก่อนนะครับน้ำตกซิปิโซคำว่าปิโซมาจากปิเซานะฮะแปลว่ามีดเป็นภาษาเก่าของชาวอินโดขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเรียบร้อยนะครับความสูงของน้ำตกก็120 เมตรนะฮะเดินลงไปคงแย่มีก็ลงไปถึงข้างล่างเลยทำไหม
มุมนี้สวยสุดเหรอฮะเดี๋ยวให้ ถามพี่ว่าจะลงหรือว่า ให้พี่ชัยลงไปเดี๋ยวผมรอจุดนี้แหละ ใจแล้วอ่ะตอนแรกคิดว่าพี่จะลง โอ้ เจ๋ง น้ำลงไปแรงมากเลย พี่จะลงก็ตอนแรก นี่นะครับน้ำตกซิปิโซปิโซขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเรียบร้อยนะครับความสูง 120 เมตร เราจะไปลงกันแค่นั้น เป็นน้ำที่มาจากใต้พื้นดินปล่องภูเขาไฟนะฮะอยู่ๆก็พุ่งออกมาจากด้านในปล่องภูเขาไฟเลย แตกต่างจากน้ำตกทั่วๆไปนะครับ ห้องน้ำมาแล้ว ชื่อสายฟ้า อ๋อป้ายเนี่ยผมไม่อยากลงเลย